ทางเดินมันก็จะเป็นทางเดินเรียบชายหาดไปอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะมีรถไถอย่างเงี้ยนะ ลงไปรับแขกตะเข้บกคอกกระโดดโอ้ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมครับพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆกันนี่เขาก็มารอทำกิจกรรมปีนเขากัน ถ้าไม่เคยปีนก็มาได้นะเขามีสตาฟมีอะไรสอนอยู่นะครับผมเป็นเส้นทางแบบนี้ไปตลอดเส้นทางเลยเราก็เดินมาถึงจุดอ่าวพระนางแล้วเลยตรงนี้ก็คือศาลพระนางนะครับผมแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติสักเท่าไหร่นะครับผมว่าประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะมองจากถ้ำพระนางออกไปนะครับผมจะเหมือนเป็นห้องแล้วออกไปอย่างก็ต้องอุ่นเครื่องก่อน เพราะว่าตอนขั้นแรกที่ขึ้นมามันชันนะครับซูมไปจะเห็นไหมนู่นเห็นไหมครับไกลๆมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนช่องโพรงขนาดนี้นะที่สามารถที่เรามองชมวิวออกไปทางด้านนอกกันนะตรงนี้คือทางขึ้นไปเนาะมันต้องปีนเขาปีนหน้าผาไปอย่างนี้นะขึ้นมาก็เจอน้องก็โดโด มังกรเงินมังกรทองครับขึ้นมาแล้วมันก็จะมีทางป่ายขึ้นไปอีกนี่ว่าเราต้องเรียกได้ว่าต้องปีนเขาปีนหน้าผากันนะมันจะมีเชือกกั้นอย่างนี้นะ มองไปจุดชมวิวเราจะเห็นทั้งสองฝั่งขึ้นมาเราจะได้ชมความงามกันนะทางนี้ สวัสดีครับชัยนัทออนทัวร์คลิปนี้ยังอยู่ที่ไร่เลนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ไร่เลฝั่งตะวันออกนะครับผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ถ้ำพระนางแล้วก็ถ้ำข้างคาวนะครับผมมันก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งจะต้องเดินไปก็ใช้ระยะเวลาทางเดินอาจจะไกลนิดนึงเดี๋ยวไปดูกันว่ามันไกลขนาดไหนนะครับผมมันจะมีลากูนอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเวลาที่จะพาเพื่อนๆไปชมกันได้ไหมถ้ามีเวลาผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับเราไปพร้อมกันก็เป็นไร่เลฝั่งตะวันออกนะเขาก็จะมีรถไถนะครับผม เขาขับไปรับนักท่องเที่ยวที่มาทางเรือนะครับผมบางทีก็ถ้าเกิดว่าถ้าไปขึ้นตรงท่าเรือลอยน้ำนะที่อยู่ที่เป็นเส้นๆอยู่เนี่ยเป็นท่าเรือลอยน้ำมันก็อาจจะไกลนี่เขาก็ไปรับแขกรับอะไรก็เอารถไถลงไปรับในทะเลเลยก็เป็นบริการที่ดีแบบหนึ่งนะ จุดนี้ทางด้านท้ายก็จะเป็นจุดทางที่เขาเรียกว่าไปปีนผาก็มีกิจกรรมปีนผาอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปชมกันนะทางเดินมันก็จะเป็นทางเดินเรียบชายหาดไปอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นโรงแรมที่อยู่ตามชายหาดแบบนี้จะมีไม่มากนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านในซะมากกว่าเวลาไปเที่ยวไปอะไรเราก็จะต้องเดินเข้าไปนะครับผมที่พักต่างๆมันจะอยู่ด้านในซะมากกว่าแล้วก็หน้าชายหาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็เป็นพื้นที่เป็นสวนก็มีนะเขาก็จะมีพื้นที่มีแผนที่บอกนะตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ เราต้องเดินไปนี่ครับผมถ้ำพระนางอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าไปจุดชมวิวอ่าวไร่เลแล้วก็ลากูนจะอยู่แยกนี้ต้องขึ้นเขาไปอีกทีหนึ่งเขาก็จะมีรถไถอย่างเงี้ยนะ ลงไปรับแขกที่เรือนะครับผมก็ง่ายต่อการเดินทางดีนะเป็นลักษณะนี้นะก็จะมีทางขึ้นอยู่ตอนนี้ผมยืนอยู่ไกลมากเลยนะจากหน้าผาเนี่ยเขาก็เห็นก็มีฝรั่งมีคนไทยปีนยืนอยู่เสื้อขาวๆในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนู่นตัวเล็กๆโอ้เก่งมากเลยปีนเขา ก็มีรถคอยบริการอย่างนี้นะเขาก็ลงไปรับนักท่องเที่ยวรับแขกที่ลงเรือตามชายหาดนะครับผมก็สะดวกดีนะไม่ต้องเดินไม่ต้องลงตรงท่าเรือนะลงตรงหาดก็ได้แล้วก็มีรถไปรับแต่ก็ต้องติดต่อเขาไว้ก่อนนะก่อนเราจะเดินไปดูถ้ำพระนางเราไปดูเขาปีนเขาก่อนดีกว่าไม่แน่ใจว่าไปทางไหนต้องไปเรียบชายหาดหรือเปล่าหรือว่าเดินไปทางนี้ได้เดินเข้ามาก็เรากำลังเห็น ตะเข้บกคอกกระโดด
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ พาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆกัน ท้องหรือเปล่าท้องป่อง ตัวประมาณความยาวก็น่าจะประมาณ1.20 เมตรกว่าๆนะครับผมตัวอ้วนมากเลย ก็มาอยู่บนเกาะนี้ด้วย พึ่งพาอาศัยกัน ตัวใหญ่เขาก็ระวังเราครับผม เกตจะถ่ายฉันทำไมฉันจะไปทำมาหากิน ตรงนี้ก็มีร้านค้านะมีทางแยกบอกนะถ้าจะไปทำผนังก็เดินไปทางขวาเนี่ยเราไปทางซ้ายก่อนเราไปดูเขาปีนเขาเลยงั้น อยากรู้ บางคนก็ชอบมาปีนเขาปีนอะไรเรียกกันก็จะมีจุดเขาเรียกว่าจุดบริการอยู่แถวนี้ก็มีนะก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำด้วยห้องน้ำ10 บาท 10 บาทค่าบริการนี่ก็จะเป็นในจุดที่เขามาปีนหน้าผาเล่นกัน ของผมนี่40 กว่านี้คงไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าขึ้นไปลงมาวิญญาณน่าจะยังอยู่ข้างบนแต่ตัวอยู่ข้างล่าง ก็ต้องเดินเลาะโขดเขาไปนะตรงนี้มันเป็นหน้าผานะครับผมทางด้านหน้าก็จะเป็นท่าเรือลอยน้ำนี่เขาก็มารอทำกิจกรรมปีนเขากัน ถ้าไม่เคยปีนก็มาได้นะเขามีสตาฟมีอะไรสอนอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีเชือกลังอยู่ทางด้านล่างเขาดึงไว้นะครับผมโอ้หน้าหวาดเสียว เราซูมขึ้นไปดูสูงได้ประมาณนี้กำลังปีนอยู่ทางด้านบนนะครับผมอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับผมปีนเขาด้านนี้ก็มีหลายจุดเลยครับผมมีน้องผู้หญิงกำลังปีนเขาอยู่ ก็เป็นกิจกรรมยอดฮิตของการมาไล่เลนะครับผม ชัยนัทออนทัวร์ไม่สู้ เพื่อนๆท่านใดเคยขึ้นไหมเคยมาเที่ยวไล่เลแล้วก็มาปีนเขานะครับผมก็มีคิวอยู่นะมีคิวรออยู่ข้างล่างเยอะเลยรอต่อคิวที่จะขึ้นไปข้างบนเขามีสตาฟดึงเชือกไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับผมข้างบนกำลังปีนลงมาถึงข้างบนแล้วก็ปีนลงมาข้างล่างนะครับผมพอน่าจะสูงประมาณสัก20-30 เมตรนะประมาณอย่างนี้น้องๆกำลังฝึกปีนอยู่ ฝึกปีนอยู่ข้างบนห้อยอยู่ข้างบน ถ้าไม่มีเชือกนี่ล่วงลงมาแล้ว มีคนทำกิจกรรมปีนเขากันเยอะแยะน่าสนุกดีนะมีผู้หญิงหัดปีนเขากันเยอะแยะเลยทางนี้ก็เป็นชายหาดเลาะมาเรื่อยๆมันก็จะเป็นสันเขาแล้วนี่ครับผมจากสันเขานี้ก็จะมีกิจกรรมสำหรับมาปีนเขาแล้วก็มีน้องกำลังหัดปีนเขาอยู่นะครับผมพยายามอยู่ใจยังสู้อยู่นะครับก็ค่อยๆหัดไปเรื่อยๆด้านนี้ก็ปีนลงมาแล้วปีนขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมาแล้วแต่ความสะดวกความถนัดความเหนื่อยนะไม่เหนื่อยก็ปีนกันต่อเหนื่อยก็พอปีนกันไปก็มีระดับนะมีระดับ10 เมตร20 เมตร30 เมตร40 เมตรประมาณนี้นะนะครับผมแล้วก็มีกำลังขึ้นไปอยู่ทางนั้นนะแต่ของฝรั่งถ้าเป็นประเทศฝรั่งเนี่ยเขาปีนกันเป็นพันเมตรโอ้เก่งมากเลยนะครับผมเรามาวนอยู่ตรงนี้นานแล้วเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อดีกว่าเราไปดูเขาปีนเขาแล้วตอนนี้เราก็ไปบ้าง มันจะเป็นเส้นทางตัดลัดไปเขาอีกฝั่งนะครับผมที่จะไปถ้ำผนางหรือว่าจุดชมวิวหรือว่าถ้ำข้างคาวก็จะเป็นเดินไปทางนี้กันก็จะเป็นทางเดินเล็กๆอย่างนี้นะลัดไปข้างขวาก็คงเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ททางซ้ายจะเป็นถ้ำหินครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินปูนนะครับเขาหินปูนบางจุดก็จะมีหินงอกหินย้อยนะทางด้านหน้าเลยมีหินงอกหินย้อยอยู่ สวยดีนะเราไปดูใกล้ๆกันนะครับเขาจะมีถุงอย่างนี้ผูกอยู่ไม่รู้ความหมายเหมือนกันว่ายังไงเห็นมีอยู่เยอะเหมือนกันนี่ทางนี้ก็จะเป็นโพรงเป็นถ้ำช่องแสงอย่างนี้นะสามารถที่จะมายืนหลบกันได้มีถ้ำอยู่ด้านในด้วยนะด้านนี้มีบันไดเดินเข้าไปตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำเพชรหรือเปล่าไม่แน่ใจก็มีหินงอกหินย้อยอยู่เป็นโถงถ้ำอย่างนี้นะครับผมเราสามารถเดินลอด
เดินเข้าไปชมกันได้นะแต่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะก็เดินวนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูมันมีทางเดินก็เป็นทางเดินเลาะมาอย่างเงี้ยจากทางด้านในนะจากทางด้านในที่เป็นปากถ้ำตรงนั้นเดินออกมาหน่อยก็สามารถที่จะมานั่งหลบฟ้าหลบฝนทางนี้ได้นะคนสมัยก่อนเมื่อมีนักท่องเที่ยวกำลังเดินกลับมาส่วนใหญ่ก็คงไปตั้งแต่กลางวันกันแล้วแหละนี่ต้องไปตอนเย็นตอนนี้3 โมงเย็นแล้วไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงไหนบ้างนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ไปลากูนนะไปทะเลในครับผมทางขึ้นมันก็จะต้องไต่เขาลำบากขึ้นไปหน่อยนะไปดูก่อนว่าจะมีเวลาพาเพื่อนๆไปชมมันจะมีจุดชมวิวอยู่ทางด้านบนด้วยนะครับเขาเขียนไว้ป้ายจุดชมวิวและลากูนโปรดระวังทางขึ้นชันและต้องปีนป่ายเชือกเมื่อฝนตกจะลื่นและเป็นโคลนห้ามปีนขึ้นตอนกลางคืนนะเราเดินผ่านกันไปก่อนเราดูเวลาก่อนเราจะไปที่ถ้ำข้างคาวกับถ้ำพระนางกันก่อนดีกว่านะไปไหว้แม่ที่ถ้ำพระนางกันก่อนมาที่นี่ยังไม่ได้ไหว้ศาลไหว้อะไรเลยก็เดินกันไปเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆคุยกันไปบ่นกันไปเดี๋ยวก็ถึงก็จะมีหินงอกหินย้อยอยู่แบบนี้ตามเส้นทางตลอดนะครับผมส่วนใหญ่ก็เดินกันไปแล้วก็บางคนไปแล้วก็เดินกลับมาเห็นไหมหินงอกหินย้อยอย่างนี้สวยงามดีนะแปลกหูแปลกตาตรงนี้มีผ้าใบสีมาผูกด้วยนี่ครับก็จะเป็นหินงอกหินย้อยเป็นโพรงถ้ำอย่างนี้เยอะแยะเลยนะครับตรงนี้มีเป็นหินหรือเปล่า เป็นหินหรือต้นไม้เป็นหินย้อยนะครับผมหินงอกหินย้อยนี่แหละก็คือช่วงตะกอนช่วงฝนมันคงตกมาจากทางด้านบนอันนี้ทักถมกันไปหลาย100 ปีหรือหลายพันปีก็ตกมาเป็นแท่งหินประมาณอย่างนี้นะแปลกตาดีนะครับว้าวสวยงามไหมเป็นเส้นทางแบบนี้ไปตลอดเส้นทางเลย มีอะไรให้เราดูแปลกๆหูแปลกตาเหมือนมือเลย เหมือนมือคนห้อยอยู่มืออันใหญ่เดินไปเรื่อยๆอู้ไปเรื่อยๆ จะถึงไหนเนี่ยวันนี้ เดินยังไม่ถึงไหนเลยเรารีบเดินไปกันดีกว่าเราก็เดินมาถึงจุดอ่าวพระนางแล้วเลยทีนี้ก็จะมีถ้ำพระนางอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงเชิงเขาตรงนี้ก็สามารถมาเล่นน้ำเล่นอะไรกันได้นะเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่าเดินมาต้องดูกันดีๆนะครับผมมันมีบันไดทางลงนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ลงบันไดมันจะลื่นนะครับมันเป็นทางชันลงไปนี่ก็เป็นบรรยากาศแถวถ้ำพระนางตรงนี้ก็เป็นจุดปีนเขาอีกจุดหนึ่งนะส่วนมากก็จะต้องมีเขาเรียกมีไกด์นะครับผมมีการ์ดคอยดูให้เรานะครับผมทางด้านซ้ายก็เป็นศาลพระนางนะครับผมแล้วก็ทางด้านขวาก็เป็นจุดที่เขาไปเล่นน้ำกันตรงนี้น้ำก็ใสพอสมควรเลยก็มีเกาะอยู่เกาะหนึ่งข้างหน้าไม่แน่ใจว่าชื่อเกาะอะไรทางด้านหน้าสวยงามแปลกตาดีเดี๋ยวเราเดินไปกราบไปขอชัยขอพรที่ถ้ำพระนางกันครับผมถ้าเพื่อนๆอยากขอสิ่งใดฝากผมมาก็ขอฝากได้นะก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังแรงใจฟองทุกท่านทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุตรงนี้ก็คือศาลพระนางนะครับผมแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติสักเท่าไหร่นะครับผมว่าประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะเราก็มาไหว้สักการะบูชาขอชัยขอพรกันแล้วกันนะถ้าเกิดว่าผมไปค้นประวัติเจอเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะบนบานศาลกล่าวด้วยประหลัดขิกนะครับผมอันนี้ผมไม่ค่อยรู้ความหมายเหมือนกันนะนี่ครับก็เป็นโถงถ้ำโถงหนึ่งใหญ่พอสมควรนะครับผมก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับผมก็มีคนเอาของบนของแก้บนของไหว้อะไรมาไหว้กันอยู่เป็นประจำนะทางป้ายไว้เขาเขียนไว้จุดประทัดใส่เราไม่ชอบอยู่บูชาเราด้วยผลไม้ธูปเทียนและเครื่องหอมนะครับก็ไม่ควรจะจุดประทัดทำให้เสียงดังตรงนี้นะครับผมแม่ท่านไม่ชอบนะครับผมก็ต้องดูป้ายกันด้วยนะตรงนี้ก็เป็นจุดสวยงามอีกจุดหนึ่งนะมองจากถ้ำพระนางออกไปนะครับผมจะเหมือนเป็นห้องแล้วออกไปยังจังวิวด้านหน้าที่มองอยู่แล้วลอดถ้ำออกไปสวยงามมากเลยนะสวยไหมสวยไหม
อยากมาชมด้วยตาตัวเองกันไหมนะถ้ามีโอกาสก็มาชมด้วยตาตัวเองได้นะก็มีน้องๆนะเดินเลาะชายหาดไปเพื่อจะไปตรงโขดหินโขดนั้นแต่เขามีธงแดงปักไว้ก็คงไปเกินนั้นไม่ได้แล้วมันน่าจะอันตรายเราก็เดินชมความงามตรงชายหาดถ้ำพระนางนะครับผมน้องๆมาเล่นน้ำเล่นอะไรกันอยู่เยอะแยะเลยฝั่งนี้คนไทยเยอะคนไทยมาอยู่ตรงนี้กันเยอะคงมาขอชัยขอพรแล้วก็มาเล่นน้ำกันนะนะครับผมตอนนี้อาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับผมอาจจะเห็นมืดๆก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปยังจุดชมวิวถ้ำค้างคาวกันเนาะจุดชมวิวถ้ำค้างคาวเนี่ยจะต้องเดินจากหาดพระนางไปประมาณน่าจะประมาณ500 เมตรนะประมาณนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกมาแล้วก็ไปให้ถึงชนะตอนทัวร์ต้องพาเพื่อนๆไปชมให้ได้หลายที่และหลายๆจุดเช็คอินกันทางเดินไปถ้ำค้างคาวก็จะต้องเลาะริมทะเลอย่างนี้ไปนะตรงนี้ก็เป็นจุดร้านอาหารนะที่เขาขึ้นชื่อนะน่าจะอยู่ตรงนี้เองก็คือมานั่งรับประทานอาหารที่เป็นถ้ำแล้วมองวิวออกไปทางด้านหน้าแล้วผมจำชื่อร้านไม่ได้ก็อยู่จุดตรงนี้แหละเจอแล้วร้านอาหารลับสามารถที่จะมาดินเนอร์ตอนเย็นนะมองชมวิวไปในตัวสวยน่าจะสวยงามมากเลยนะครับผมเดินกันไปแล้วก็คุยกันไปจะได้ไม่เหงามีแต่ฝรั่งคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องคืนครูคืนอาจารย์ไปหมดแล้วก็สวยงามดีนะบรรยากาศทะเลภาคใต้นะครับผมส่วนใหญ่เราก็จะผมก็ไปทางอ่าวไทยไปพัทยาไประยองอย่างเงี้ยไปหัวหินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ละปีนี้ก็มาเที่ยวภาคใต้กันมันดูแปลกหูแปลกตาอลังการยิ่งใหญ่มากเลยนะครับมันคนละเรื่องกันเลยเรียกว่าสวยงามมากตรงนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าเกาะอะไรนะก็สามารถที่จะพายเรือคายับอย่างเงี้ยได้นะครับผมพายข้ามฝั่งไปเดินเล่นมันมีชายหาดน้อยๆอยู่ทางฝั่งนั้นไม่รู้จะเห็นไหมสูงเข้าไปหน่อยด้านล่างจะเห็นเป็นชายหาดน้อยๆก็มีเพื่อนนักท่องเที่ยวเขาพายเรือคายับข้ามฝั่งไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กันอยู่ฝั่งนู้นเรามาถึงตรงนี้แล้วแต่เราไม่แน่ใจว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะต้องหาทางเข้าก่อนเลยน่าจะเป็นป่าตรงด้านท้ายนะตรงนี้ก็เป็นหน้าผาหินเป็นเขาหินปูนอย่างเงี้ยสวยงามแปลกหูแปลกตาสวยงามนะทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะนี่แท้แล้วทางเข้าอยู่ตรงนี้เคยเห็นเพื่อนๆท่านอื่นมารู้จะเดินไปถึงถ้ำค้างคาวหรือเปล่าไม่แน่ใจในนี้ก็จะเป็นป่าโกงกลางคนก็ไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่แล้วตรงนี้เดินตามทางไปเดินตามทางมีรอยคนเดินก็คงจะไม่หลงนะก่อนไหนๆเรามาถึงนี่แล้วเราจะต้องขึ้นไปถึงถ้ำค้างคาวให้ได้เพื่อไปชมวิวก่อนพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันสู้ๆมันจะมีทั้งทางเดินไปด้านซ้ายและด้านขวานะก็คงจะต้องไปทางด้านขวาเดินขึ้นเขาไปทางด้านซ้ายน่าจะไปดูชายหาดนะครับผมเรามาเริ่มเดินขึ้นกันเลยดีกว่าคืนชักช้าคงไปไม่ถึงข้างบนได้แรงอีกแล้วชัยนัทออนทัวร์ไปไหนก็ต้องขึ้นที่สูงไม่มีบันไดก็ต้องเป็นปีนเขาลักษณะเป็นอย่างนี้นะนี่เพื่อนๆกำลังลงมากันกำลังสมหวังแล้วเรายังไม่สมหวังเลยยังขึ้นไปไม่ถึงไหนเลยเรามาเริ่มขึ้นเลยดีกว่าจะเป็นทางอย่างนี้นะใช้มือเดียวถ่ายคงไม่ไหวคงจะต้อง2 มือเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล้องก่อนแล้วก็ต้องอุ่นเครื่องก่อนเพราะว่าตอนขั้นแรกที่ขึ้นมามันชันนะครับมันไม่สามารถจะใช้มือเดียวได้ก็ต้องไต่เชือกขึ้นมาอย่างนี้ค่อยๆขึ้นมาร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วสาวๆต่อไปก็คงใช้มือเดียวได้ลองเดินขึ้นไปกันน้องๆบอกว่าขึ้นไปแล้วไม่ไกลสักเท่าไหร่ไอ้สักเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้มันสักเท่าไหร่ขึ้นมาเราก็เห็นโถงถ้ำแล้วแต่ไม่รู้จะใช่ถ้ำอันนี้ไหม
ไม่ใช่ ต้องไปทางซ้ายอีกขึ้นมาไม่เท่าไหร่ก็ได้ยินเสียงแล้ว ไม่ใช่เสียงคน เสียงหัวใจตัวเอง เต้นดังกว่าคลื่นทะเลก็ต้องเลาะริมหน้าผาไปอย่างเงี้ยไปอีกหน่อยหนึ่งขออนุญาตหอบเห็นไหมครับไกลๆนู่นเห็นมีฝรั่ง ยืนอยู่ทางด้านบนเราไปถ่ายรูปเช็คอินกันอยู่ตรงนั้นซูมไปจะเห็นไหมนู่นเห็นไหมครับไกลๆมีฝรั่งผู้หญิงนั่งถ่ายรูปอยู่เราต้องไปจุดนั้นกันตรงนี้ก็เป็นทางที่จะไปถ้ำค้างคาวนะด้านล่างมันก็จะมีโถงถ้ำไปอีกนะแต่ก็ต้องมีไกด์นำไปนะเห็นน้องบอกเราต้องเดินไปข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราดูลาดเราก่อนว่าต้องเดินขึ้นข้างบนหรือว่าข้างล่างเราต้องเดินไปข้างล่าง ข้างบนไปไม่ได้ต้องเดินลงไปข้างล่างแล้วค่อยไต่ขึ้นไปอีกทีนึงข้างบนก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เห็นไหมครับผมนั่งชมอยู่ทางด้านล่างแล้วก็มองออกไปก็จะเป็นอ่าวของทางด้านของพระนางนะครับผมเนี่ยเขาที่เราเดินผ่านมาก็แก้ไขข้อมูลหน่อยนะหน้ามืด แสงไม่มีต้องเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยแหละครับแต่ถ้าเป็นทางด้านล่างมันจะเป็นโถงถ้ำแล้วไปโผล่อีกจุดหนึ่งแต่ว่าที่น้องเขาบอกว่าต้องมีไกด์นำทางไปเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเราก็ต้องเดินผ่านสะพานอย่างนี้น้อยๆนี้ไปขึ้นไปยังด้านบนนะเราจะต้องไปด้านบนกันมันจะมีบันไดไม้ไผ่ให้เราได้ปีนตรงนี้ต้องเดินลอดหลบหินไปหน่อยนึง ต้องก้มโอ้กระเป๋าติดทางนี้มันต้องรอด ถ้าคนตัวเล็กๆไม่เท่าไหร่ถ้าคนตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ผมรอดมาติดหนึบเลย ติดคากระเป๋าคาเลยอยู่ต้องเก็บตัวงอเข่ากันเลยทีเดียวอันนี้ก็อาจจะมืดสักหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงาม ก็มีบันไดให้เราขึ้นไปเนาะแต่ก็อาจจะต้องเก็บกล้องกันนะครับผม ตรงนี้คงต้องใช้2 มือขึ้นไปนะครับเป็นโถงเป็นโพรงขึ้นไปทางด้านบนเราขอเก็บกล้องก่อนมันจะต้อง ขึ้นบันไดมานะเมื่อสักครู่นี้นะมันจะลำบากหน่อยนึง ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปสูงขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปแล้วกันเพื่อจะได้มุมสวยๆ ฮึบยังไงมาแล้วมันก็จะเป็นโถงถ้ำข้างในนะแต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้มองเห็นก็คือด้านหลังผมหันไปให้เพื่อนๆดูว้าวนี่จะเป็นโถงมองออกไปยังด้านนอกเนาะมันจะเป็นทะเลทางฝั่งของหาดพระนางนะครับผมในกล้องนี้ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า เห็นเป็นแสงจ้าๆสีขาวหรือเปล่าเราลองขึ้นไปทางด้านบนกันดูว่าจะมีอีกจุดหนึ่งไหมที่ชมวิวก็จะมีทางเรียบๆขึ้นไปแต่ก็ควรเป็นรองเท้าหุ้มส้นหรือผ้าใบเท่านั้นนะเพราะทางขึ้นมันค่อนข้างจะลาดแล้วมันลื่นนะครับผมมันเดินอยู่บนหินนะหินมันก็ปนกับดินทรายเลยมันจะลื่นมากมืดตื้อเลย มันก็จะมีทางเดินขึ้นมาทางด้านบนอย่างนี้นะเห็นแสงแหละตรงนี้เห็นมันจะมีอีกช่องหนึ่งนะนี่ครับก็เป็นช่องหนึ่งที่สามารถมองวิวเห็นชายหาดแต่ก็จุดไฮไลท์คงเป็นช่องเมื่อสักครู่มากกว่านะช่องนี้มันจะเป็นทางลาดลงไปโดยที่ไม่ต้องปีนบันไดลงไปนะเดี๋ยวเราคิดดูก่อนว่าเราจะลงทางไหนเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูก่อนมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนช่องโพรงขนาดนี้นะที่สามารถที่เรามองชมวิวออกไปทางด้านนอกกันนะเดี๋ยวลองหาดูว่าจะสามารถไปตรงไหนเพื่อจะได้เห็นวิวข้างนอกได้ด้านบนนะเรามองลงไปเราจะเห็นหาดถ้ำพระนางอยู่ทางด้านล่างนะครับผมที่สวยงามเนาะขึ้นมาไม่ไกลมากนะแต่ก็มาไกลช่วงตอนแรกที่เดินไต่เชือกขึ้นมาแล้วก็มีบันไดไม้ไผ่ให้เราได้ปีนกันนี่ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งนะถ้าเพื่อนๆสามารถมาด้วยตัวเองได้จะดีมากเลยเนาะแต่ถ้ามาไม่ได้ก็ชมคลิปนะก็มีเพื่อนๆคนอื่นทำให้ดูบางคนก็
ปีนขึ้นไปบนนี้นะไปนั่งบนหินนี้แล้วก็ถ่ายรูปมันจะสวยนะแต่ผมคงไม่ปีนขึ้นไปนะ เดี๋ยวปีนขึ้นไปแล้วลงไม่ได้มองเห็นความสวยงามของท้องทะเลไทยได้เป็นอย่างดีที่จริงแล้วจุดไฮไลท์ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ต้องขึ้นไปเป็นโพรงถ้ำเล็กๆที่ต้องคลานและหมอบขึ้นไปยังจุดชมวิวมันจะสวยกว่านี้นะครับผมแต่ว่าวันที่ผมมาเนี่ยไม่มีผู้นำทางแล้วก็ไม่มีคนอยู่ข้างบนแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าทางมันอยู่ตรงไหนพยายามหาแล้วแต่ก็ไม่เจอทางต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับและนี่ก็เป็นความงามของถ้ำข้างคาวนะครับผมเหงื่อแตกหมดเลย พาเพื่อนๆมาชม2ที่แล้วที่ถ้ำพระนางแล้วก็ถ้ำข้างคาวทางด้านหลังวะเนี่ยมองไปเนี่ยมันมืดแต่มันมองไม่เห็นครับผมแต่ไปลากูนี่คงไม่ทันแล้วแหละตอนนี้เกือบ5 โมงเย็นแล้วจะไปเก็บแสงอาทิตย์ตกมันต้องปีนเขาขึ้นไปนะไม่แน่ใจว่าจะพาเพื่อนๆไปชมได้หรือเปล่าเนาะอย่าลองติดตามชมกันตรงนี้คือทางขึ้นไปเนาะมันต้องปีนเขาปีนหน้าผาไปอย่างนี้นะอาจจะลำบากหน่อยนะเดี๋ยวผมต้องเก็บกล้องก่อนแล้วค่อยไปถ่ายข้างบนขึ้นมาก็เจอน้องก็โดโด มังกรเงินมังกรทองนะครับน้องเขาจะลงเขาอ่ะผมก็เลยหลบให้เขาลงแต่เขายังไม่ลงนะก็เขาไม่ลงเราก็ขอขึ้นก่อนแล้วกันนี่คือทางขึ้นมาทางข้างต้นนะมันก็จะลำบากหน่อยมันเหมือนปีนหน้าผาเลยแหละครับผมขึ้นมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองขึ้นต่อไปขึ้นมาแล้วมันก็จะมีทางป่ายขึ้นไปอีก เรียกว่าเราต้องเรียกได้ว่าต้องปีนเขาปีนหน้าผากันนะแต่ไม่รู้ว่าจะไปไกลขนาดไหนเนาะแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมตอนนี้ประมาณจะ5 โมงแล้วผมไม่รู้จะลงทันไหมถ้าเกิดว่าขึ้นไปเซอร์เวย์ข้างบนแล้วผ่านตรงนั้นไปถ้าเกิดว่ามันไกลมากก็อาจจะไม่ขึ้นไปนะจะพยายามขึ้นไปแล้วกันนี่คือระยะเวลาระยะทาง ที่เราขึ้นมาเนี่ยครับมันเป็นหน้าผาสูงชันมากเลยนะเรียกว่าชันกว่าภูกระดึงเยอะใครเคยไปภูกระดึงนะ ดึงเรียกว่าถ้ามาที่นี่เด็กๆไปเลยภูกระดึงโอ้สูงมากไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปสูงแค่ไหนแล้วก็จะไปทันชมพระอาทิตย์ตกไหมมาถึงนี่ก็ต้องปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปอีก เราจะไปแค่จุดชมวิวนะแต่ลางกูนเนี่ยคงไปไม่ทันแล้วครับผม ลางกูนต้องเซียนมากกว่านี้จะต้องไต่เขาไต่เหวลงไปมันจะลำบากมากกว่านี้เยอะมาถึงข้างบนก็จะมีป้ายบอกทางนะครับถ้าจะไปลากูนต้องไปทางขวาอีก145 เมตรแต่จะไปเส้นทางไปจุดชมวิวไปทางซ้ายก็จะอยู่ระยะทางอยู่ที่100 เมตรนะครับผมเราคงไม่ไปลากูนแล้วตอนนี้มัน5 โมงกว่าแล้วครับผมเดี๋ยวจะมืดกลับมาไม่ทันนี่ทางมาจากด้านล่างนี่ค่อนข้างจะชันลำบากมากเลยเนาะต้องขาแข็งแรงพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนาะก็ค่อยๆขึ้นมาก็ยังขึ้นได้นะครับผมขึ้นมาเราจะได้ชมความงามกันนะนี่ทางนี้โอ้ลื่น เมื่อสักครู่ล้มครับ ลื่นมันเป็นรากไม้ลื่นๆโอ้ขนาดระวังขนาดสุดๆแล้วยังมีลื่นล้มแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ายังพอที่จะเอาแขนดันทันนะครับผมมาแล้วก็ไปให้ถึงก็อาจจะได้ยินเสียงผมหอบหน่อยนะเพราะว่าต้องรีบเดินแล้วมันจะเริ่มมืดแล้วครับผมเห็นไหมขึ้นมาข้างบนมันเริ่มมืดแล้วถ้าหยุดพักเดี๋ยวจะไม่ทันแสงแล้วก็จะกลับลำบากข้างบนก็จะเป็นป่าอย่างนี้นะถ้าไม่พร้อมเพื่อนๆมาก็อย่าขึ้นมานะใช่นัดวันทัวร์พาเพื่อนๆมาเซอร์เวย์มาชมกันแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆท่านอื่นก็คงขึ้นมาถึงกันแล้วแหละมาทั้งจุดชมวิวแล้วก็ไปลากูน ต้องมาแต่วันไม่เกิน2 โมง 3 โมงเนี่ยถ้าไปลากูนต้องใช้เวลามากพอสมควรเราไปจุดชมวิวกันมีทางเดินไปขวากับซ้าย ผมไปซ้ายเพราะว่าน้องก็บอกว่ามันเป็นเส้นทางเดินวนนะ ไหนๆมาแล้วก็เอาไปแถมให้เพื่อนๆแล้วกันนะ มันก็จะเป็นทางอย่างนี้นะ
ก็คงจะเอาไปรวมกันกับคลิปถ้ำพระนางแล้วก็ถ้ำค้างคาวโอ้มีสะดุดหน่อยหนึงต้องระวังเพราะว่ามันมีไม่เท่าไหร่หรอกถ้าผมถ่ายตลอดเนี่ยมันต้องอาจจะต้องติดตัวสายล็อกที่หน้าอกแล้วเอากล้องติดหน้าอกนะครับผมมันต้องใช้2 มือปีนขึ้นนี่ต้องเดินวนเป็นอย่างนี้ มาแล้วก็พาเพื่อนๆไปชมกัน เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่นำไปเป็นข้อมูลแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่สามารถจะมาได้นี่ผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายในการขึ้นมาวันนี้แล้วล่ะน้องก๊อฟก็ลงไปแล้ว น้องก๊อฟขึ้นมาก่อนเป็นจุดอย่างนี้นะเดี๋ยวเราต้องข้ามไปขอนไม้ไปเนี่ย มันลึกเดี๋ยวผมขอปิดกล้องแป๊บนึงนี่ครับมันเป็นขอนไม้ขวางอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นไม้ที่ล้มขวางอยู่ก็ลึกพอสมควรหันกลับมาจะเป็นจุดชมวิวมันจะมีเชือกกั้นอย่างนี้นะ มองไปจุดชมวิวเราจะเห็นทั้ง2 ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ฝั่งไหนคือฝั่งตะวันออกก็เป็นฝั่งขวาจะเป็นฝั่งตะวันออกจะมีท่าเรือเกาะท่าเรือลอยนะครับผมอยู่ทางด้านนั้นสีน้ำเงินริบๆนั่นแหละเป็นท่าเรือลอยแล้วก็ทางด้านซ้ายตรงนั้นก็จะเป็นหาดไล่เลอยู่ทางนู้นซูมให้เพื่อนๆดูหาดไล่เลจะอยู่ทางนั้นแล้วนี่พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วให้เพื่อนๆดูตรงเขาทางด้านตรงกลางนะครับผมด้านบนพระอาทิตย์จะอยู่แล้วกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็มาชมความงามกันเนาะว้าวตรงนี้ลมเย็นดีมากเลยก็เสร็จจากนี้ผมก็จะกลับโรงแรมแล้วเพราะว่ามันคงจะมืดแล้วแหละ โรงแรมที่ผมพักก็อยู่ใกล้ๆกับท่าน้ำลอยน้ำนะครับผมท่าน้ำลอยน้ำ ชอบพูดผิดศาลาลอยเหนื่อยจนพูดผิดสวยงามเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปถ้าเพื่อนๆนะสนใจจะดูรูปถ่ายก็ไปดูได้ที่เพจชัยนัทออนทัวร์นะครับหรือว่าชัยนัทสายปัญญาก็ได้ภาษาอังกฤษนะหรือว่าเว็บไซต์ชัยนัทออนทัวร์เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับผมเอาภาพไปฝากเพื่อนๆกันสวยงามเนาะนานๆเราจะได้มีโอกาสข้างล่างมีแต่ต้นมะพร้าวเต็มเลยสวยงามวนภาพให้เพื่อนๆดูทั้งซ้ายทั้งขวาด้านล่างก็เป็นจุดที่ผมเดินผ่านไปแล้วไปดูเขาปีนเขากันเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างนี่นะโอ้สวยงามมากว้าวตรงนี้คือจุดชมวิวนะแต่ทางกลับเนี่ยเราต้องวนกลับมาทางนี้ เป็นวงกลมลงไปอีกแสดงว่ากว่าจะไปถึงจุดทางแยกที่เราเดินลงมาเราก็ต้องเดินขึ้นไปอีก ไม่เป็นไรมาแล้วก็มาให้ถึงโอกาสที่เราจะกลับมาอีกมันคงยากนะนี่ครับมีดอกไม้สวยๆแต่แสงมันไม่ค่อยมีแล้วเดินตรงกันต่อนี่ก็เป็นทางขึ้นไปแล้วแสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับผมตรงนี้มันเป็นป่าแล้วก็พระอาทิตย์ไปตกอีกฝั่งหนึ่งของเขามันเลยทำให้ตรงนี้ไม่ค่อยมีแสงละแต่ก็ยังมีเพื่อนๆเป็นชาวต่างชาติขึ้นกันมาอยู่เรื่อยๆนะก็ได้เหนื่อยอีกแล้ว ขาลงนี้ไม่มีแสงเนี่ยจะเป็นอันตรายได้นะผมจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะเมื่อกี้นี้ก็ลื่นถลายไปตอนที่บอกเพื่อนๆ1 รอบเอาเลิกเอาใช้ เกือบได้มานอนเฝ้าป่าที่นี่แล้วค่อยๆเดินกันไปขึ้นมาถึงมันก็เป็นเส้นทางเดินป่าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงเย็นนี้พกไฟฉายมาได้ก็ดีหรือว่าก็ใช้มือถือใช้แฟลชเป็นไฟฉายก็ได้เดินลุยป่า บางคนก็ว่าเจอลิงแต่ผมไม่เจอลิงผมเจอน้องโคกาโดโดตะเข้บก เขาก็ไม่ทำอันตรายแล้วเขาก็กลัวเราเหมือนกันนะนี่จะมีขอนไม้ต้นไม้ล้มอยู่ ก็คอยเดินเลี่ยงเดินหลบกัน
ได้หลายหอบเลย ตอนนี้มืดแล้วไม่มีแสงไฟแล้ว ก็จะมีแสงลำไรรอดมาเป็นบางส่วน ถ่ายคลิปมืดๆมองไม่เห็นหน้าเห็นตา ก็พรุ่งนี้คลิปหน้าผมจะไปแก้ตัวที่อ่าวมาหยา ก็มีข้อคิดให้เพื่อนๆได้ฟังเวลาไปเที่ยวเกาะพีพีนะครับ เวลาเราจองเรือ ก็มันมีหลายราคาครับผมแต่ที่สำคัญก็คือเราต้องไปจุดที่สำคัญก่อน คือคนขับเรือบางคนก็ดีบางคนก็ข้อมูลบอกเราไม่ตรง ผมเหมาเรือไปในช่วงเทศกาลเนี่ย 3,300 บาทจากปกติมันประมาณน่าจะ 2,800 ถึง 3,000 ก็ปรากฏว่าเราต้องการที่จะไปอ่าวมาหยาแต่เขาพาเราอ้อมไปอ้อมมาเชื่อไหมครับว่าเหมาเรือ6 ชั่วโมงไปได้แค่2 เกาะ สุดท้ายแล้วเขาก็พาเราไปที่อ่าวมาหยาปรากฏว่ามันเกิน5 โมงเย็นไปไม่ทันเราก็ไม่ได้เล่นน้ำหรือว่าไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันนานนะครับผม ก็แค่ไปที่เกาะไข่แล้วก็ไปแวะกินอาหารเขาพาไปกินส้มตำประมาณสัก20ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วนอกนั้นก็เสียเวลากับการเดินอ้อมเกาะขออภัยครับเสียเวลาในการขับเรืออ้อมเกาะเขาเลือกที่จะพาเราไปไกลประมาณเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะถึงเกาะไม้ไผ่เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเขาก็พาอ้อมไปอ้อมมาจนมันหมดวันน่ะพอไปถึงอ่าวมาหยามันหมดเวลาขึ้นเกาะไม่ได้ซึ่งเสียดายมากแล้วมันก็ไม่รู้จะบ่นยังไงอ่ะเราไม่ใช่คนพื้นที่บ่นไปเดี๋ยวเขาอาจจะทำร้ายเราก็ได้งั้นเราก็จำเป็นจะต้องยอมทำใจแล้วผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้คลิปในการไปเที่ยวที่อ่าวมาหยาแล้วแต่ผมมาถึงที่หาดไร่เลเนี่ยก็พยายามหาเรือติดต่อเรือก็หาจนได้ จะกลับไปที่อ่าวมาหยาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆและตัวเองได้ไปเอาเท้าไปเหยียบที่หาดมาหยาที่เป็นโด่งดังในถ่ายหนังเรื่อง The Beach เนาะผมจะพยายามไปเก็บให้เพื่อนๆชมนี่คือทางที่เราไปเมื่อสักครู่นี่ถ้าไปทางขวาขึ้นไปก็จะไปทางลากูนแต่คงไปไม่ทันแล้วตอนนี้มันแสงมันหมดแล้วครับผมเราจะต้องเดินลงดีกว่าก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเราเริ่มเดินลงกันเลยนะขาลงก็ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับผมเห็นไหมลมเย็นมากข้างบนนี้ลมเย็นไอ้ที่เห็นสุดทางนั้นเนี่ยไม่ใช่สุดนะตรงนั้นจะเป็นหน้าผาในการปีนก็เดี๋ยวผมจะขอปิดกล้องก่อนแล้วกันนะพอมาสุดช่วงนี้ก็ต้องฝ่ายปีนเขาลงไปอีกเห็นไหมครับว้าวนู่นเห็นคนเดินริบๆลงไปนะเนี่ยที่เห็นนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะ เราเดินทางกันต่อเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเป็นระยะแล้วกันว่าทางมันลำบากแค่ไหนที่ผมปิดกล้องอยู่ทางด้านบนนู่นเลยครับผมไต่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีจุดพักเสร็จแล้วก็จะต้องไต่ลงไปอีก นู่นไต่ลงไปอีกเยอะเลยโอ้แสงก็เริ่มหมดแล้วเดี๋ยวเรารีบลงดีกว่าก็เราลงมาได้ลึกพอสมควรแล้วล่ะทางด้านบนโอ้ชันมากเลยแต่เห็นเขาว่าเส้นทางที่จะลงไปลากูนยากกว่านี้น่าจะ 20-30 เท่าประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็ลงไปอีก2 ช่วงก็น่าจะถึงด้านล่างแล้วล่ะครับผมนี่เรารีบลงไปกันดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมืดขึ้นทุกที แล้วก็เหลือคนเดียวแล้วด้วยตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนี่ก็เป็นจุดทางขึ้น สูงเนี่ยอันนี้นิดเดียวนะขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเยอะเลยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็มีบาดเจ็บน้อยมีลื่นลงหน่อย ก็เขาถึงบอกว่าให้หาผู้ชำนาญหรือหาไกด์ไปด้วยถ้าจะไปลากูนนะก็พาเพื่อนๆไปชมวิวมาแล้วมันก็สวยครับแต่ว่ามันไม่ได้อลังการคือมันเป็นช่องนิดเดียวที่มองลงไปนะครับผมก็เลยจะเอาไปรวมกับถ้ำพระนางแล้วก็ถ้ำข้างคาวไปเลยคลิปก็อาจจะยาวหน่อยเนาะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม
รับชมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ Channel on Tour ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Channel on Tour ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเหนื่อยพูดล้วนแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ